ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของปอมเปอีเมืองโบราณของโรมันที่ต้องล่มสลายเพราะเหตุภูเขาไฟระเบิดแต่ว่ายังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์เพราะถูกฝังไว้ใต้ลาวามานานกว่าพันปีแล้วคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาไปรู้จักกับเมืองทิมกาดในประเทศแอลจีเรียเมืองที่อยู่ไม่ไกลจากยุโรปร่วมสมัยและได้รับการขนานนามว่าเป็นปอมเปอีแห่งทวีปแอฟริกาเหนือโดยมีทรายจากทะเลทรายซาฮาราช่วยปกคลุมทั้งเมืองเอาไว้หลังจากถูกทิ้งร้างไปนับพันปีแต่ยังคงสภาพร่องรอยแห่งความรุ่งเรืองในอดีตไปติดตามความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิโรมันที่ข้ามน้ำข้ามทะเลจากกรุงโรมมาแผ่ขยายอาณาเขตบนแผ่นดินแอฟริกาเหนือกันครับสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ2ชนิดอย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปินอยด์สกัดจากใบแปะก๊วยของญี่ปุ่นมีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาจาก Clarity ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาวศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/ginkgo biloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับทิมกาดตั้งอยู่ในประเทศแอลจีเรียบนภูเขาโอดัสห่างจากเมืองหลวงแอลเจียไปทางตะวันออกเฉียงใต้ราว 480 กิโลเมตรสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีค.ศ. 100 โดยจักรพรรดิทราจันด้วยความตั้งใจที่จะให้เป็นอาณานิคมและที่ตั้งของกองกำลังทหารโรมันเอาไว้คอยสอดส่องป้องกันชาวเบอร์เบอร์ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตอนเหนือของแอฟริกาแต่ในเวลาต่อมาได้มีผู้คนมาอาศัยมากขึ้นจนกลายเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมมีประชากรทั้งชาวโรมันแอฟริกันรวมมากกว่า 10,000 คนมีการก่อสร้างบ้านเรือนและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆก่อนที่จะล่มสลายลงราวศตวรรษที่ 5 และถูกทิ้งร้างไปในศตวรรษที่ 8 ฝังอยู่ใต้ทะเลทรายมานับพันปีจนกระทั่งแอลจีเรียตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสและนักโบราณคดีได้มาสำรวจขุดค้นเมืองนี้อย่างเป็นทางการในปี 1881ก่อนจะลงรายละเอียดเรื่องของการวางผังเมืองเรามาทำความรู้จักกับผู้สร้างเมืองทิมกาดกันก่อนครับจักรพรรดิทราจันเป็นจักรพรรดิลำดับที่2ใน5ของจักรพรรดิผู้ทรงธรรมหรือ Five God Emperor of Rome แห่งราชวงศ์เนวาแอนโทไนต์อันประกอบไปด้วยจักรพรรดิเนวาทราจันเฮเดรียนแอนโตนินุสปิอุสและมาร์คุสออเรลิอุสในช่วงเวลาที่ทั้ง5พระองค์ปกครองต่อเนื่องกันราว100ปีทำให้จักรวรรดิโรมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างมากทุกพระองค์ไม่ได้สืบทอดอำนาจทางสายเลือดแต่จะคัดเลือกผู้ที่เหมาะสมมาเป็นบุตรบุญธรรมและขึ้นครองราชย์ในเวลาต่อมาหลักฐานสำคัญแห่งความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิทราจันคือการสร้างเสาทราจันที่กรุงโรมประเทศอิตาลีเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในสงครามดาเซียซึ่งก็คือประเทศโรมาเนียและมอลโดวาในปัจจุบันแม้ชาติกำเนิดของจักรพรรดิทราจันจะไม่ใช่ชาวโรมโดยทรงเกิดที่เมืองเซวิลของสเปนแต่พระองค์ทรงเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่สามารถขยายอาณาเขตไปถึงยุโรปตะวันออกและเอเชียทั้งซีเรียและอาร์เมเนียไกลๆกับเสาทราจันยังเป็นศูนย์กลางชุมชนของโรมในอดีตที่องค์จักรพรรดิทราจันดำริให้สร้างขึ้นเพื่อเป็นแหล่งพบปะสังสรรค์และตลาดค้าขายของชาวเมืองที่ยังคงหลงเหลือหลักฐานมาจวบจนปัจจุบันนอกจากจักรพรรดิทราจันจะสร้างทิมกาดเพื่อประโยชน์ทางการทหารแล้วยังทรงสร้างเพื่ออุทิศให้กับครอบครัวอีกด้วยโดยเมืองทิมกาดมีชื่ออย่างเป็นทางการว่ามาเซียนาอัลเปียไทรอานาทามูกาดีโดยมาเซียนาคือพระนามของพระมารดาอัลเปียมาจากพระนามของพระภคินีหรือพี่สาวและไทรอานาก็มาจากพระนามของพระบิดาทิมกาดสร้างขึ้นบนพื้นที่ว่างเปล่าที่เดิมไม่มีอะไรอยู่ก่อนเลยจึงวางผังเมืองตามสไตล์โรมันทุกประการโดยสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีประตูเมือง4ทิศมีถนนเส้นหลัก2เส้นตัดจากทิศเหนือไปทิศใต้และจากตะวันออกไปตะวันตกพร้อมด้วยอาคารใหญ่น้อยโดยมีถนนแยกย่อยที่ยังคงให้อาคารต่างๆอยู่เรียงกันในรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีกำแพงล้อมรอบป้องกันข้าศึกมีการวางระบบชลประทานทางน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรมีจัตุรัสหรือตลาดอยู่ใจกลางเมืองให้ชาวเมืองมาพบปะพูดคุยสังสรรค์กันจุดเด่นสำคัญตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกคือซุ้มประตูทราจันที่ยังคงอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี
นอกจากเสาโรมันและรูปปั้นตลอดจนรถม้าแล้วก็ยังมีการแกะสลักคำจารึกโบราณเพื่อสดุดีและระลึกถึงองค์จักรพรรดิผู้สร้างเมืองทิมกาดจะมีโรงละครที่สร้างขึ้นในปีค.ศ. 168เส้นผ่าศูนย์กลาง63เมตรแม้จะมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับโรงละครในเมืองอื่นๆของจักรวรรดิโรมันแต่ก็สามารถจุผู้เข้าชมได้ 3,500 ที่นั่งแบ่งชนชั้นของกลุ่มผู้ชมโดยด้านบนจะเป็นที่นั่งสำหรับขุนนางหรือชนชั้นสูงส่วนด้านล่างสำหรับประชาชนทั่วไปไม่ปะปนกันรวมไปถึงบ้านของข้าบดีผู้ที่เป็นขุนนางและมีสายสัมพันธ์แนบแน่นกับอัศวินของโรมันนามว่าเซอร์ติอุสซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินจำนวนมากและสร้างตลาดกลางเมืองร่องรอยที่ยังหลงเหลือของบ้านแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของเจ้าของทั้งขนาดที่กว้างถึง 2,263 ตารางเมตรสระน้ำห้องโถงและของตกแต่งหรูหราจำนวนมากที่พบในบ้านหลังนี้นอกจากนี้ยังมีห้องสมุดประจำเมืองที่มีหนังสือประมาณ 16,000 ถึง 28,000 เล่มวิหารเพื่อบูชาเทพเจ้าต่างๆและสำหรับการประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อและโรงอาบน้ำโดยทางทิศเหนือซึ่งคาดว่าเป็นทางเข้าหลักของเมืองมีโรงอาบน้ำสาธารณะถึง 14 จุดด้วยกันขนาดของเมืองในตอนแรกคือประมาณ 120,000 ตารางเมตรก่อนที่จะขยายตัวเพิ่มขึ้นอีก 4 เท่าเป็นประมาณ 500,000 ตารางเมตรในช่วงคริสตศตวรรษที่ 2 จนถึง 4 เมื่อเมืองมีประชากรมากขึ้นทิมกาดถูกชนกลุ่มน้อยรุกรานในช่วงปลายศตวรรษที่ 5 ซึ่งเป็นช่วงที่จักรวรรดิโรมันเสื่อมอำนาจลงและแม้จะมีความพยายามกอบกู้เมืองในช่วงศตวรรษที่ 6 โดยจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือโรมันตะวันออกแต่ท้ายที่สุดแล้วทิมกาดก็หนีไม่พ้นต้องยอมแพ้ให้กับกองทัพของอาหรับในศตวรรษที่ 8 และถูกทิ้งร้างไม่มีคนอาศัยอยู่อีกต่อไปจนทรายจากทะเลทรายซาฮาราพัดมาทับถมเมืองทั้งเมืองเอาไว้นับพันปี1765 นักสำรวจชาวสกอตค้นพบเศษซากของเสาโรมันและเชื่อว่ามีเมืองซุกซ่อนอยู่ในบริเวณนี้แต่ยังไม่มีการสำรวจอย่างจริงจังจนกระทั่งในอีก116ปีถัดมาในปี1881ทีมนักโบราณคดีและสถาปนิกจากฝรั่งเศสได้เข้ามาค้นพบอนุสาวรีย์หลายชิ้นฝังอยู่ใต้ผืนทรายตามมาด้วยการค้นพบโรงละครซุ้มประตูและจารึกแกะสลักเป็นภาษาละตินจากนั้นทิมกาดจึงได้กลายเป็นแหล่งโบราณคดีที่บรรดานักสำรวจทั่วโลกตื่นตะลึงถึงความสมบูรณ์และความยิ่งใหญ่แห่งอดีตที่ผืนทรายช่วยเก็บรักษาเอาไว้และค่อยๆสำรวจขุดค้นเพิ่มเติมโดยของมีค่าส่วนใหญ่เช่นรูปแกะสลักของประดับตกแต่งตลอดจนชิ้นงานโมเสกแบบดั้งเดิมที่มีขนาดใหญ่และทรงคุณค่านำไปเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ทิมกาดที่สร้างขึ้นใหม่ไม่ไกลจากเมืองและบางชิ้นมีการนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ในต่างประเทศทิมกาดได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 1982 และด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ช่วยจำลองภาพแบบ 3 มิติขึ้นมาทำให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และความมั่งคั่งแห่งอดีตที่ผืนทรายช่วยอนุรักษ์โบราณสถานอันทรงคุณค่านี้เอาไว้ประเทศแอลจีเรียยังมีเมืองที่ชาวโรมันมาสร้างเอาไว้และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอีก 2 เมืองคือจามิล่าที่มีความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมไม่แพ้ทิมกาดและตีปาซาซึ่งมีซากปรักหักพังของโรมันทอดตัวไปตามแนวชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนแอลจีเรียจึงนับเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่สำคัญของผู้ที่สนใจประวัติศาสตร์โบราณคดีและอารยธรรมโรมัน